เอางี้นะกูว่าลูกค้าเขาคาดหวังผิดคน จริงถูกเขาไม่ควรคาดหวังกับคนอย่างพวกเราไม่แล้วก็มีเรื่องราวที่เราต้องโปรโมทนะแล้วคนที่เลือกมาในการพูดเรื่อง10 ทิปกูชอบเป็นกูไม่กูชอบลูกค้ามากก็คือเรื่องคนที่มาพูดนะครับเรื่องถนนปลอดภัยโดยคนที่ขับรถอันตรายที่สุดคือซานิกูนี่เรียนจากโรงเรียนเขาเลยเว้ย เฮ้ยมึงตอนมึงไปแข่งมึงต้องเรียนปะเรียนดิต้องเรียนกี่ชั่วโมงเป็นอาทิตย์นะเป็นคอร์สเป็นคอร์สใช่ไปเรียนเป็นคอร์สมันไม่เหมือนกับขับปกติถูกป่ะเกียร์ธรรมดาอุ้ยเกียร์ธรรมดาด้วยเพิ่งมาปรับพอแข่งหลายปีปุ๊บรถเขาก็ปรับใช่ป่ะแข่งหลายปีด้วยแข่งหลายปีพลอยแข่งอยู่หลายปีไม่แล้วชุดแข่งโคตรร้อนโคตรร้อนไม่แต่มันเท่มากเลยนะเหมือนคนแบบอยู่กลางแดดแล้วห่มนวม2 ชั้นอะเพราะว่ามันเป็นชุดกันไฟอะแบบอย่างนั้นอะไม่ไหวคือมันต้องใส่ชุดกันไฟเพื่ออุบัติเหตุใช่แต่จริงๆอะมันเซฟตี้อยู่แล้วมันถามว่าปลอดภัยไหมปลอดภัยเพราะว่าถนนอะมันถูกทำมาเพื่อการแข่งโดยเฉพาะมันไม่ใช่ถนนแบบเหมือนที่เราขับกันอย่างนี้มันเป็นถนนที่เขาวัดมาละเรียบร้อยแล้วว่าคุณมาแข่งแต่ถามว่ามันมีสิทธิ์ที่จะเกิดอุบัติเหตุไหมมีเพราะมันใช้ความเร็วแบบสูงมากอะไรเงี้ยแต่การเซฟตี้ของเขาอะมันเซฟดีมันมีฮานล็อกคอมันมีใส่หมวกกันน็อกอะไรอย่างเงี้ยมีชุดกันไฟถุงเท้าก็เป็นถุงเท้ากันไฟรองเท้าก็เป็นรองเท้ากันไฟจริงไหมที่ไอชุดล็อกคอมึงนี่จริงๆแล้วเป็นครูฝึกข้างหลังล็อกคอมึงล็อกคอมึงอย่างงี้ตอนแรกว่าทำไมมันแน่นจังวะเนาะมีหลายครั้งที่หายใจไม่ออกเหมือนกันหน้าเขียวหน้าม่วงอะไรเงี้ยใช่ไม่มีเขาเป็นแบบอุปกรณ์เขาซื้อจริงจังโอ้โหตอนแรกแขกรับเชิญจริงๆแล้วเขาบอกว่าเขาอยากได้แม่พี่โอ๊ตนะไม่เอาทั้ง EP มีแต่เสียงตู้ไม่เอาอย่างเงี้ยก็เลยได้เมียพี่โอ๊ตมาแทนใช่จากแม่เป็นเมียใช่มึงรู้ว่าตอนนี้กูเปิดไปในพวกโซเชียลอ่ะคนแม่งเอาจีบหนูหน่อยอ่ะมาตัดแล้วทำเป็นเว็บพนันอ่ะแล้วก็เป็นซีนกูกับมึงพูดว่าจิ้นกันอ่ะเป็น100 คลิปจริงแล้วก็ไปโปรโมทเว็บพนันมึงกดเข้าไปดูใน Facebook ได้เลยหรือว่าเราต้องแจ้งความวะมันแจ้งได้ป่ะหรือว่าเราเข้าร่วมเลยต่อต้านไม่ได้เราเข้าร่วมเชื่อกูนะกูเคยแจ้งแล้วไม่ช่วยเฮียอะไรเลยไม่ช่วยหรอใช่จับยากแล้วเราเคยเล่นไหมไม่เคยก็ไม่เชื่อพนันกูไม่ได้นี่แอบเข้าเรื่องแล้วนะเอาจริงๆ The Diver นี่กี่ EP แล้วโอ้ย10 ปีกี่ปีเอากี่ปีดีกว่าคือ9กว่านานมากที่ถามเนี่ยว่าทำมากี่ปีเพราะว่าอะไรรู้ป่ะคือเก่งมากกับการที่ขับรถไปด้วยแล้วคุยไปด้วยคือมันต้องใช้การแยกสติสูงนะเว้ยชมก่อนเพราะว่าพลอยอ่ะทำได้ป่ะพลอยทำได้ป่ะพลอยเคยบอกว่าให้พี่โอ๊ตเดี๋ยววันนี้พลอยขับเองให้พี่โอ๊ตอยู่ข้างหลังเพราะว่าบอกว่าการที่เราต้องขับรถเราต้องมองกระจกมาดูข้างหลังแล้วก็ต้องมองขนมมาข้างหน้าคือเงียบไปเลยเพราะว่าไม่รู้ว่าต้องโฟกัสอะไรพี่โอ๊ตเก่งมากจริงของกูจะเหลือบเว้ยกูแบบเหลือบอย่างนั้นแหละกูก็จะเหลือบแค่เหลือบใช่แค่เหลือบมองซึ่งตั้งแต่ทำมาไม่เคยมีอุบัติเหตุเลยใช่ป่ะไม่เคยชนเฉี่ยวไม่ต้องชนแรงอ่ะเฉี่ยวมีไหมเอางี้ไม่ต้องทำมาชีวิตกูอ่ะกูขับรถอ่ะกูก็ไม่เคยมีอุบัติเหตุแบบหนักๆเลยเต็มที่แค่เบียดฟุตบาทแต่กูไม่เคยชนกับใครเลยไม่เคยชนใครเลยไม่เคยเบียดใครไม่เคยแต่ว่าตอนที่เราอยู่ไดเวอร์อย่างเงี้ยคือถามว่ามันจะเกือบมีอุบิเหตุไหมเกือบมีแต่คนอื่นทำเราไม่ใช่เราทำทุกคนชีวิตนี้ขับรถเร็วป่ะเอางี้ใครเคยมีอุบัติเหตุบ้างดีกว่าเคยเหรออันนี้คือไม่ได้ตอนแข่งนะไม่ได้ตอนแข่งเอาแบบมีปัจจุบันทั่วไปเยอะเลยแต่ว่าเป็นยุคแบบตอนเราเด็กๆอ่ะซึ่งแบบเรากำลังแบบเหมือนห้าวอ่ะซึ่งเชื่อเลยเว้ยว่าในยุคนี้เราอ่ะเห็นวัยรุ่นขับรถหรือว่าใครก็ได้ที่แบบเป็นคนใจร้อนหรืออะไรเงี้ยเรารู้เลยว่ามันสามารถที่จะเกิดอุบัติเหตุได้เพราะมันคือความเร็วไงใช่มันอยากมุดตอนเด็กมันอยากมุดหรือว่าไม่ต้องเร็วมากนะแต่แค่จังหวะโค้งอ่ะแล้วเราแบบไปกดไปเร่งเครื่องโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจที่จะเร่งเครื่องแล้วบังเอิญมีรถจอดค้างไว้อยู่ตรงนั้นกำลังจะเลี้ยวเข้าซอยอย่างเงี้ยเราก็ไปชนข้างหลังเนี่ยพลอยเคยโดนกูไม่เคยเลยว่ะกูเป็นคนขี้ระวังเว้ยจริงๆแล้วลึกๆอะกูเป็นคนขี้ระวังไม่ใช่คนอื่นไม่ขี้ระวังพี่โอ๊ตคนอื่นขี้ระวังแต่บางเขาเผลอไงไม่แต่กูเองอะก็ไม่เคยโดนชนด้วยไงนี่โชคดีมากเลยแปลกมากโชคดีมากเพราะว่าพี่อะไม่เคยชนใครเลยแต่โดนชนบ่อยมากพี่เชื่อป่ะตั้งแต่หนูเป็นนักแข่งอะทำให้หนูใจเย็นลงเยอะเลยเว้ยตอนแรกอะมีคนบอกว่าเฮ้ยไปขับรถเร็วขนาดนี้มึงไปแข่งรถเลยพอไปแข่งรถอะไอความที่เราแบบที่เราได้เรียนไอ Toyota Racing School แบบการเซฟตี้อะไรทุกอย่างอะมันทำให้เรารู้ว่าเฮ้ยหรือเราต้องถอยตัวเองลงมาวะเพราะว่าจริงๆแล้วอะยิ่งเราขับรถเร็วแม่งยิ่งช้าเว้ยหมายถึงอะไรหมายถึงว่าปกติแล้วอะตอนเราวัยรุ่นเราจะรู้สึกว่าเวลาเราเข้าโค้งหรืออะไรเงี้ยเราจะพยายามขับให้เร็วที่สุดเลยเพื่อที่เราจะไปให้ได้ใช่ป่ะแต่การแข่งรถจริงๆอะเขาจะสอนว่าเข้าให้ช้าแล้วออกให้เร็วหมายความว่าเมื่อไหร่ที่คุณมั่นใจว่าคุณเข้าโค้งนี้แล้วแบบสมมติคุณใช้ความเร็วเพียงพอแบบว่าประมาณเนี้ยในความปลอดภัยนี้เข้าโค้งอย่างมั่นคงพอมั่นคงปุ๊บเวลาคุณออกอะคุณจะรู้สึกไม่สั่นเลยเว้ยแล้วมันจะออกได้เร็วกว่าเดิมคนเราอะถ้าสังเกตนะใครดูแข่งรถเยอะๆนักแข่งชนะกันตรงโค้ง
บ่อยมาก อ่ะถูก ใช่ ใช่ปะ จะ สังเกตปะ จะทรงกระแสก็ตรงโค้ง ใช่ พอโค้งปุ๊บพอใครออกได้แบบสมูทกว่าคือได้ไปเลย เพราะว่าการเข้าโค้งช้าไม่ได้หมายความว่ารถคุณจะช้ากว่าคนอื่น อืม แต่คุณออกเร็วหมายความว่ารถคุณจะไปได้ดีกว่าคนอื่น มึงรู้ป่ะกูเรียนพวกนี้จากไหน อืม จากเกม GT เฮ้ย ใช่ มัน เหร มี อ ผลมันมีผลเลย ใช่ กูเป็นคนชอบเล่นเกมแกนทูริสโมมากเว้ยแล้ว จุด กู เอ อ่ะ ฟเฟกต์ใช่ไหม แล้วกูอ่ะเป็นคนที่ชอบเล่นเกมแล้วชอบเอาชนะเกมอ่ะ อืม แล้วมันจะมีไอ้แกนทูริสโมมันจะมีสอบแบบขี่เว้ยมันจะมีสอบแบบขี่ตั้งแต่แบบ จริง beginner จัง จนถึง เลย โปรอ่ะ อืม เป็นประมาณแบบไรเซนกว่ามึงจะได้ C B A จน S อืม ไปแข่งได้อ่ะ อืม มึงต้องเรียนรู้ทั้งหมดว่าการเข้าโค้งกันทั้งหมดอ่ะเนี่ยพวกนี้เรื่องพวกนี้แม่งสอนในเกมหมดเลยแต่ว่ากูว่าสุดท้ายแล้วแม่งต้องไม่ประมาท ใช่ ไอ้เชี่ยมันไอ้เรื่องไม่ประมาทนี่แม่งเป็นเรื่องที่โคตรเบสิกเลยอ่ะ แล้วพี่ว่าแปลกป้าทั้งที่มันเป็นชีวิตของพวกเรากันเองอะ อ่า พวกเราแม่งกลับไม่เคยคิดถึงเรื่องนี้เลย จนเขาจะต้องมีแคมเปญขึ้นมาแบบว่า อ่า แคมเปญเหมือนรณรงค์แบบช่วงหนึ่งอะเห็นป่ะแบบสมมติว่าใกล้จะช่วงสงกรานต์แล้วจะต้องแบบ อ่า แบบมารณรงค์เหมือน สง เตื ก อน รานต์ อะ ปีใหม่ เหมือนแบบโฆษณาขึ้น หยุ มา ด เตือน ยาว มา ช่วง เตือน หยุดยาว ใช่ ซึ่งกูว่าการทำแคมเปญแบบนี้ถามว่าดีไหมดี แต่ว่าบางทีเราต้องนึกถึงด้วยตัวเราเองด้วยนะเว้ยหมายถึงว่าความปลอดภัยของเราเอง อย่างโตโยต้าเนี่ยเขาทำแคมเปญพวกเนี้ยมานานมากแล้ว คือนานมากจริง ๆ แบบว่าแคมเปญพวกรณรงค์แบบไม่เสี่ยงลดความเร็วทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยจนวันเนี้ยก็มาทำ Toyota Road Safety อีก ม คือเขาจะให้ท่องไว้เลยเว้ยว่าจำไว้เลยนะ ยิ่งเร็วยิ่งสูญเสียเร็ว นี่ คือหมายความว่าให้จำไว้เลยว่า ไม่ใช่เร็วแล้วถึงที่เร็วไม่ใช่ ใช่ไม่ใช่เว้ยแปลกปะเราเคยเห็นรถคันที่แบบแซงเราเร็วมากเลย อ่า เร็วมาก แล้วเราก็จะตะโกนด่าเขารีบไม่มาตั้งแต่เมื่อวานเลยอีกที่ แล้วพี่เชื่อเปล่าว่าหนูเจอหลายคันมากเว้ยที่หนูตามแบบนั้นอะแล้วพอหนูไปถึงข้างหน้าแล้วเจอเขาเกิดอุบัติเหตุหลายคันมาก โอ้ใช่เรานึกอันนั้นเลย กูเล่ามาเลย เล่า เนี่ย อัน กู ปอด เพิ่ง อะ เจอ ปอด ปลายปีที่แล้ว เออ นี่เลยกูไปขับรถกูไออาร์ไออุ่นพี่เบียร์ใบหยก นี่ แล้ว อัน ไป นี้เรื่อง ทางด่วนพระราม นี้ สาม อืม ตอนนั้นกูจำได้เลยว่ามันเป็นช่วงคริสต์มาสเพราะว่ารถที่มันแซงกูมันติดไฟใต้รถแล้วเป็นไฟแบบไฟเหมือนไฟต้นคริสต์มาสอ่ะ เออ คือกูขับกันอยู่4คันใช่ไหม คือขับเรียงกันถูกไหม มันก็มีรถคันหนึ่งมาจี้พอจี้เสร็จปุ๊บแม่งก็ปาดออกมาแล้วแม่งก็แซงตอนแล้วกูก็มองว่าไอ้เชี่ยไอ้คันนี้แม่งขับรถกวนตีนว่ะเสร็จปุ๊บแม่งเปิดกระจก อืม เปิดกระจกแล้วแม่งก็แบบยกนิ้วเยี่ยมให้กูพี่จำรถได้ อ่า แล้วมันก็กด ฟิล แซ อง ยาก พว ทั ก ก กู ทา อ่ะ ยฟิลอยากทักทาย แล้วแม่งกดแซงพวกกูแบบ อืม วืดไปเลยไม่ถึง5 นาทีอ่ะมึง อืม กูก็ขับตามกันมาอย่างเงี้ยสักพักแม่งเห็นข้างหน้าควันแม่งขโมงเลยเว้ยแล้วรถอ่ะกลิ่นไหม้แม่งเข้ามา อืม กูว่าเฮียทำไมเหม็นไหม้ยางเหม็นไหม้อะไร อืม สักพักหนึ่งไอ้รถคันที่แซงกูอ่ะแม่งไปชนรถข้างหน้าไอ้เชี่ยโอ้โหในใจกูคิดว่าแม่งตายปะวะโชคดีที่ไม่ตายแต่รถอ่ะหน้ารถอ่ะไปหมดเลยล้อไอ้คันที่โดนชนอ่ะกระเด็นหลุดออกมากลางทางด่วนเลยไอ้เชี่ยยู่แบบแต่โชคดีที่เห็นไอ้น้อง2 คนนั้นอ่ะเดินลงมาจากรถ อืม ก็คือ ว่าปลอดภัย เปิดประตู อืม ไม่รู้ปลอดภัยหรือเปล่าอ่ะแต่ว่า แต่ ก็ ว่า ยัง จังหวะนั้น ยังมีสติอยู่ เขาเดินออกมาได้ แต่มันน่ากลัวมากเว้ยไอ้เหี้ยแล้วพวกกูซึมเลย เพราะว่าเขาเพิ่งทักเรา ไอ้สัตว์หน่อมแนมเลย เออ 80เลยครับ ตอนแรกยังซิ่งอยู่เลย 80เลย80ดึง80ถึงเลสแอเรียเลย เนี่ยถึงบอกว่าเขาถึงต้องแบบรณรงค์แคมเปญเนี้ยขึ้นมาคือมันไม่ได้แค่เซฟชีวิตอย่างเดียวแต่มันเซฟพลังงานด้วยเว้ยปกติอะเราเติมน้ำมันกันอะน้ำมันอะเราบอกโอ้โหวันนี้แม่งรถแม่งซดน้ำมันชิบหายเลยงั้นคุณต้องดูการขับของคุณด้วยเว้ยว่าการขับของคุณอะมันเซฟทั้งชีวิตและเซฟพลังงานด้วยหรือเปล่า จริงสำหรับคนที่ดูรายการนะ อ่า กูคิดว่าเด็กๆอะไรดูเยอะพวกน้องๆที่กำลังห้าวเป้ง เออ พวกพี่อ่ะเอาพี่ยอมรับนะ ห้าว พี่ก็เคย มาก่อน สุดมาก่อน เออ พี่ห้าวมาก่อน เอออั อันนี้ถือว่าเป็นแบบว่าผู้ใหญ่เตือนกัน แล้วก็เตือนในฐานะแบบว่าคนเคยแบบอยู่ในประสบการณ์ของถนนการแข่งรถมาก่อนนะ อ่า คือจะบอกว่าถนนที่เราใช้ในปัจจุบันเนี้ยทุกวันเนี้ยมันไม่มีความปลอดภัยอะไรใด ๆ เลย อ่า เพราะฉะนั้นเราต้องเซฟตัวเองด้วย10ทิปนี้ ข้อแรกเลย ดูกันก่อนนะว่าตัวเองทำหรือเปล่านะห่างกัน3 วิชีวิตปลอดภัยก็คือระยะ แต่ถ้าเป็นหวายนี่คือห่างกันสักพัก ใช่ ใช่ใช่ อ้าวปลอดภัย คน จริ อื่ ง นมากกว่าอะไรวะ พอไม่ห่างกันแล้วมาอยู่กันตลอดอะเลิกเห็นปะล่ะ จริง มันคนละเรื่อง เอาใหม่5 4 3 2ไป พ่อกูว่าไม่น่าจบแบบนี้ ไอ้เหี้ยพวก ห่างกัน3 วิชีวิตปลอดภัยมันคือระยะเบรกระยะปลอดภัยเว้ยหมายความว่า มันจะพอมีที่ให้เราแบบถ้าเกิดอะไรข้างหน้าปุ๊บหักหลบได้เลี้ยวออกได้เหมือนแบบโยกไปอีกเลนนึงได้อะไรอ เอา ย่าง สัก เงี้ย 3 คันรถอะ ง่ายๆว่า มาสัก3 คั ไม่ นร ต้อ ถ งไปจี้ อย่าไปจี้2เร็วให้ถูกที่ขับดีให้ถูกทางเคยเห็นป้ายความเร็วไหมเขากำหนดเอาไว้นั่นเพราะว่าข้างหน้าอาจจะแบบถนนมันแคบลง เล็กลงหรือว่าอาจจะมีอะไรข้างหน้าหรือว่าขับแบบเนี้ยในระยะความเร็วเท่านี้คือมันปลอดภัย กูแชร์ในฐานะที่กูเป็นคนชอบขับรถทริปบ่อยๆ ได้เลย ต่างจังหวัดกูบอกให้นะ
ที่ไหนที่กูไม่คุ้นนะกูจะไม่เติม เมื่อไหร่ที่เรารู้สึกว่าเราไม่คุ้นพื้นที่นะ เป็นพื้นที่แบบเขตชุมชนหรือต่อให้คือเวลาเราขับต่างจังหวัดเนี่ยมันจะมีทางเป็นทางหลวงใช่ไหมเสร็จปุ๊บมันจะมีตัดเข้าตัวเมือง ใช่ พอเข้าตัวเมืองปุ๊บเนี่ยกูก็จะพยายามเบาทันทีว่ากูไม่รู้ว่าไอ้เชี่ยข้างห มี น้า อะไรอยู่ แม่งมีไฟแดงไหม มีโรงเรียนหรือ มี เปล่า คน โรงเรียนหรือเปล่าเนี่ย อะไรอย่างเงี้ย หรือแม้กระทั่งทางหลวงก็แล้วแต่บางทีเราไม่รู้ว่าแม่งจะมีหมาตัดหน้าเปล่าหรือคือกูพยายามมองซ้ายมองขวาตลอด คือข้อนี้เขาบอกว่าต่อให้มีความเร็วที่จำกัดเราไม่เกินเนี่ยแต่เราต้องรู้ด้วยว่าแถวนั้นมันมีอะไรบ้าง ถูก อาจจะต้องไม่ต้องขับถึงสปีดลิมิตก็ได้ขับต่ำกว่านั้นก็ได้ ข้อต่อไปคือไม่เห็นไม่ใช่ไม่มีดูให้ดีก่อนเปลี่ยนเลนอันเนี้ย ใช่ เคยเห็นไหมแบบข้างหน้าสมมติมีรถที่สูงกว่ารถเรา โอ้โห แล้วเราไม่เห็นอะเรามองไม่เห็นว่าข้างหน้าเรากำลังจะเปลี่ยนละเดี๋ยวกูขอเข้าทางขวาหน่อยเดี๋ยวกูขอเข้าทางซ้ายหน่อยไม่ว่าจะเข้าทางไหนก็แล้วแต่ คือคุณมองก่อนเพราะคุณไม่รู้หรอกว่าข้างหน้าหรือทัศนะที่คุณเห็นน่ะมันมีหรือไม่มีนึกออกป่ะบางที ใช่ มุมของรถมันไม่ได้เอื้ออำนวยเราทุกมุม จริงกฎพวกเนี้ยเพราะว่าทุกคนน่าจะรู้แหละ ใช่ แต่ขอมารีมายกันอีกนิดนึงแบบเตือนกันอีกนิดนึงว่าเฮ้ย ไม่พวกนี้มันเป็น จริงๆ ทริค ทริค ใช่ ง่ายๆมา แล้ว เตือนกันห แล้ว น่อย แล้วเปิดไฟเลี้ยวอะเคยเห็นปะคนเปิดแบบกระชั้นชิดอะพอจะออกปุ๊บเปิดแล้วเลี้ยวเลยอะแล้วเปิดแล้วออกเลยอย่างเงี้ยคือแม่งอันตรายสำหรับคนอื่นมากเพราะว่าคนอื่นเขามองไม่ทัน สมมติ เบรก สมมติ ไม่ทัน อีกคันนึงมาเร็วมาแบบเบรกไม่ทันนะไม่มีระยะให้เขาเบรกหรือให้เขาระวังตัวเลยอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่โอเค เพราะฉะนั้นถ้ารู้ตัวว่าจะขอเขาเปลี่ยนเลนหรืออะไรอะไฟเลี้ยวอะเปิดล่วงหน้า ส่วนอีกคนที่กำลังขับมาเนี่ยพอเห็นเขาเปิดไฟเลี้ยวก็ไม่ใช่มึงเร่งรถใส่เขาถูกปะ ใช่ ไม่รู้นะกูพูดจริงๆนะกูไม่รู้ว่าไฟเลี้ยวกูอะแม่งบลูทูธไปกับหาอีกรถคันนึงหรือเปล่าอีสัตว์เพราะกูเปิดปุ๊บอีเหี้ยนี่เร่งมาเลย พี่ฮะไฟเหลือง รอบอีเหี้ย พี่ฮะไฟเลี้ยว เหี้ยอะไร ไฟเลี้ยวไม่ใช่ไฟกระตุ้นนะครับพี่ ต่อไปก็คือเข้าให้ช้าออกให้เร็วเรื่องเนี้ยพูดแล้ว อันนี้หมายถึงรถใช่ไหม ตอนออกก็ออกให้เร็วอ่ะ ใช่ฉันต้อง ตอน เดี๋ยว ตอนเข้าให้ช้า ใช่ ให้เวลา เข้าช้าเดี๋ยวจุก ให้เวลาเขาหน่อย เดี๋ยวต้องมานั่งแตะบางขอโทษนะน้องพี่ดึงออกไม่ทัน ส่วนข้อต่อไปคือถ้าถนนลื่นอ่ะอย่าฝืนเบรกอันนี้คิดว่าหลายๆคนน่าจะเจอเชื่อเปล่าว่าเพื่อนกูเคยเกิดอุบัติเหตุเพียงเพราะว่าถนนลื่นจากถุงขยะ อ่า ถุงขยะที่มันแบบถุงมันแตกใช่ป่ะแล้วน้ำของขยะอะ ถุงแตกเลยเหรอ มาแล้ว ถุงแตกเลยเหรอแล้วเพื่อนมึงตอนนี้เป็นไง เพื่อนกูเอากาวตาช้างทาถุง อ่า แล้วทำอะไร โอเค ถ้าเกิดกูพูดว่าแบบถุงพลาสติก ก็ไม่เป็นไร แตกก็ไม่เป็นไรแต่พออาจารย์นี่พูดปุ๊บมันแปลกทุกครั้ มั ง นดูเฮี้ยจังเลย จะยอมรับนะว่าฟังแล้วรู้สึกแปลกๆ ถนนลื่นเนี่ยเราต้องระวังแบบสุดๆเลย เออ ไม่ใช่ว่าแบบเราจะเบรกแบบกดแน่นๆอย่างเงี้ย เออ ไม่รอดนะเว้ยบางทีอะล้อมันสามารถล็อกแล้วมันค้างได้มันทำให้แบบเหมือน ใช่ เหมือนเราอยู่เนี่ย ใช่ แล้วล้อ มันถลาย นิ่งไปมันถลายไป อ่า อันเนี้ยก็ต้องระวัง อย่างหนึงนะทราย ใช่ น้ำมันเครื่องแล้วก็ถนนเนี่ย อืม เอากูพูดตามตรงนะในฐานะกูขับรถเยอะอะฝนตกแล้วถนนเปียกเลยอะสำหรับกูอะคนขับต่างจังหวัดอะ เพิ่งตกใหม่ๆ ยังปลอดภัยกว่าฝนหยุดแล้วมันกำลัง อ่า มัน กำลัง กืบแน่ กำลัง เพื่อ โอ้โหนะมันเพราะว่ายิ่งฝนตกใหม่ๆอะคนจะคิดว่าออกแค่น้ำลงพื้นโน ใช่ พื้นถนน ลื่น ของบ้านเรา เล อะ ย มันมีเศษเขาเรียกว่าหยดน้ำมันเครื่องที่มันหยุดบนถนนนะ แล้วเวลาน้ำมันตกลงมาใช่ปะมันก็จะล้างชะไอ้พวกนั้นออกมาแล้วมันทำให้ถนนนะบางทีมันลื่นยิ่งเจอยางมะตอยเจออะไรเงี้ยโอ้โห ใช่ แฟด แฟตเหรอ อย่า แฟดเลย อันนี้เบรกเนี่ย แฟต เบรกเนี่ยค่อยๆกดไม่ใช่กระทืบ ใช่ พอกระทืบปุ๊บเนี่ยรถมันล็อกมันล็อก ใช่ มันถึงมีระบบ ABS ไง ถูก ใช่ ระบบ ABS มันคือการ การ เวลาเรากระทืบเสร็จปุ๊บมันจับ จับปล่อย จับปล่อยจับปล่อยจับปล่อย หรือว่าเขาแค่อยากจะดิฟวะ เอาไปไม่ได้ พี่บอยแต่ว่าร เป็น ถ ไปได้ โตโยต้าหลายคันอะหรือว่าแม้แต่รถโทษนะก็ต้องพูดไปถึงทุกค่ายด้วยนะ ใช่ ว่าเขาก็จะมีระบบเนี้ยอยู่ในรถอยู่แล้ว ใช่ สมมติว่าถ้าคุณรู้ว่าคุณจะต้องขับรถนี่ทุกอย่างในรถอะมันอำนวยความสะดวกให้กับคุณเพราะฉะนั้นคุณจะต้องกดสิ่งที่เขาให้มา เพราะฉะนั้นต้องเรียนรู้เรื่องรถของตัวเองด้วยเวยว่ารถเราสามารถทำอะไรได้บ้าง ถูกต้อง อันต่อไปคือเขาบอกว่าคาดการณ์มองไกลปลอดภัย หมายถึงว่าเวลาเราขับรถเนี่ยทัศนะเราอะเราอาจจะมองแค่คันข้างหน้าใช่ป่ะ อ่า แล้วเราก็รู้แค่ว่าคันข้างหน้าเรามันอยู่แค่ไหนวะอะไรเงี้ยแต่เราลืมไปว่าเราต้องมองไกลกว่านั้น ข้อต่อไปตูดแดงจ่ายแพงนะจ๊ะพี่พิษอธิบายหน่อยอันนี้ ก็คือตูดแดงเนี่ย ครั คือบ คนเนี่ยบางทีเนี่ยข้างหน้าเราเนี่ยเขาบอกว่ารถที่ขับดีที่ไม่เสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุก็คืออย่าให้มีการเหยียบคันเร่งแล้วเบรกเหยียบคันเร่งแล้วเบรกยิ่งเบรกเนี่ยมัน ต้อ ยิ่ ง ง ว่าค่ะอันนี้ มันจะยิ่งทำให้คนนั่งก็ไม่ค่อยสบาย ถูกนึกออก พลังงานน้ำมันก็เปลือง อืม แล้วก็ทำให้คนข้างหลังที่ขับตามเนี่ยเสี่ยงต่อการจะจิ้มตูดด้วย ใช่ เอาแล้วอันตรายทั้งคันหน้าคันหลังเลย ถูกต้องคือเขาบอกว่ารถที่ดีควรไม่ต้องมีตูดแดงบ่อย อ่า ๆเขาก็เลยบอกว่าตูดแดงจ่ายแพงนะจ๊ะเพราะว่าเดี๋ยว อ่า ต้องมานั่งจ่ายค่าซ่อมอะไรกันอีก ใช่ ถูก แล้วข้อต่อไปอ่ะพูดถึงเรื่องการปล่อยไหลนี่แหละพิษพูดเนี่ยถูกคือปล่อยไหลอ่ะไปได้ไกลกว่าเดิมคนเนี่ยจะชอบคิดว่าพอเหยียบคันเร่งปุ๊บอ่ะแล้วพอถอนคันเร่งออกแล้วต้องเติมเลยพอเราเหยียบคันเร่งอ่ะความเร็วมันยังคงค้างอยู่นึกออกป่ะ อ่าร ถมันยังสามารถไหลไปได้อีกแบบระยะหนึ่งเลยเว้ย อ่า เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องรีบเติม คุณดูข้างหน้าให้มั่น
ใจก่อนแล้วว่าเอ้ยมันไปได้ไหมระยะมันพอไหมปลอดภัยหรือยังแล้วค่อยเติมก็ยังได้ข้อต่อไปคือพี่จ๋าอย่ากระทืบหนูอันนี้บอกลูกค้าที่ตามเล้าทุกท่านเลย ใช่ฮะแล้วก็ฝากกับพี่ตามร้านอาหารทั่วไปด้วย ไม่ใช่ เวลาโอ๊ตนี่ไปร้องเพลงก็บางทีหยอกเล่นกันอย่าคิดจริงจัง อันนี้พูดหมายถึงเหยียบคันเร่ง ก็คืออย่าไปเหยียบแบบโอ้โหแบบเต็มที่เลยมันกินน้ำมัน เบรกมากๆหรือค่อยๆ ใช่ เร่งคันเร่ง คือการ ไป คือการเหยียบ รื่ ให้ ๆ สมูทอะตอนแข่งรถใช่ป่ะ อืม เปรียบง่ายๆตอนแข่งรถเลยตอนจะออกตัวเนี้ยการออกตัวมีผลกับการแข่งรถมาก อืม ๆ คือบางคนอาจจะรู้สึกว่าโอ้โหกูเหยียบแบบกระทืบเลยอะ อ่า ปึ้งรถมันไม่ได้ไปนะพลอย อ่า มันไม่เหมือนกับการที่เราแบบสมูทกว่าคือเราเหยียบแล้วคือ ค่อยๆ ค่อยๆเพิ่ม ไป ความเร็วไปใช่ ระยะของการแบบออกตัวรถอะมันจะดีกว่าด้วยซ้ำแล้วก็เซฟเรื่องน้ำมันด้วยไม่มีผลกับเรื่องเครื่องยนต์หรืออะไรก็แล้วแต่อะอันเนี้ยคือแบบ แต่ว่านี่ก็ต้องฟังซานีนะเพราะซานีเขาเป็นแบบฟิลนักแข่งเรียนรู้มาแล้วนะ อย่าคิดว่ารถคุณคือเล่นเกมมาริโอคาร์ อยู่ ใช่ ที่คุณต้องกดคันเร่งค้างแล้วออกเหมือนมาริโอคาร์ ไม่ใช่ จริงๆ มันเป็นเรื่องของฟิสิกส์เวลาเรากดคันเร่งเยอะอะกว่าเครื่องอะมันจะผ่านเพลาไปที่ล้อพอกว่าจะล้อกว่าจะลงพื้น พอล้อลงพื้นปุ๊บมันกลายเป็นว่ายางกับพื้นมันสัมผัสกันอยู่ เมื่อเราใช้แรงมากเกินไปแทนที่มันจะออกเลยมันก็กลายเป็นมันก็สลิป หนู ติด จะพูด มันก็ ว่าไง แบบ เหมือนล้อมันหมุนแต่รถมันไม่ไป ใช่มันเบิร์นยางมันเบิร์นยางอะ ถูกต้องมันเป็นฟีลลิ่งนั้นแล้วกลายเป็นว่าโอเคถามว่าวัยรุ่นจะรู้สึกว่ามันเท่ แต่โทษนะมึงช้าโคตร อ่า มันกลายเป็นว่ามึงออกตัวได้ไม่สมูทแล้วก็แบบไม่โอเคด้วยแล้วรถมึงจะพังด้วยอะคราวนี้มาถึงข้อสุดท้าย รอบมากจะลากเพื่อ นี่ อันนี้เขาบอกว่าให้ใช้ความเร็วให้เหมาะสมกับเกียร์หมายถึงเราต้องเรียนรู้เกียร์อย่างที่บอกแหละ อ่า ว่าเราขับรถอะรถเราอะอย่าแบบสักแต่ว่าจะซื้อ คือคุณต้องเรียนรู้รถก่อนว่า คุณจะขึ้นเนินคุณควรใช้เกียร์อะไรเกียร์ต่ำไหมควรจะทำยังไงใช้เกียร์ต่ำในการขึ้นสะพาน เพราะว่ามันลดความเสียดทานของรถอะไรอย่างเงี้ยเวลาคุณขึ้นไปเงี้ยถ้าเกิดคุณไปเหยียบแรงๆหูอัดไปสุดๆเลยมันก็ไม่ได้ช่วยอะไร ถูก อย่างน้อยนะการใช้เกียร์ต่ำอะมันช่วยในเรื่องของการประหยัดน้ำมันคือคุณไม่จำเป็นต้องเร่งแรงอะไรอย่างเงี้ย แต่เดี๋ยวนี้มันก็ยอมรับ มันออโต้ ว่า แล้วนะ เทคโนโลยีมันก็ช่วยเรา ใช่ เยอะ ใช่ช่วยเยอะช่วย แต่ เยอะ ว่ามันก็ยังมีผลอยู่กับเวลาเราขับขึ้นเขาขึ้นเนินขึ้นอะไรอย่างเงี้ย เฮ้ยแต่วันเนี้ย EP เนี้ยกูมาน่ะก็ไม่ใช่ว่ากูจะแก่นะแล้วกูมาเล่าให้ฟังนะ มึงแก่ วัยรุ่นนะแคมเปญเนี้ย มึงแก่ จะบอกก่อน มึงแก่ พลอย พลอย แคมเปญเขาเด็กแต่ว่ามึงแก่ มา ไม่แก่ค่ะ ทอยค่ะ นี่ค่ะเปิดดูได้เลยค่ะ คือแคมเปญเนี้ยเขามีแบบว่านี่ด้วยมีอาร์ตทอยมาให้เราแบบได้เล่นกันด้วย น่ารักนะชีเป็นมิสเตอร์โตโยต้าว่ะ ใช่ เอาไปห้อยกระโปรง เอา กระเป๋า ชิวๆ แบบเตือนตัวเองว่าเนี่ยขับแล้วต้องปลอดภัยเห็นไหมเนี่ยเห็นกระตาเลยเห็นปะรถแบบเนี้ย ตัวดี คัน เลย ตามหลังมาไม่ทันแล้วทำไง ก็เบรกก็ชนเล ถู ย ก ทรายเต็มรถเลยค่ะ ฝากด้วยนะคะกับแคมเปญโครงการโตโยต้าถนนสีขาวนะคะ ช่วยเซฟชีวิตและพลังงานนะคะ ก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยไม่ขับเร็ว ยิ่งเร็วยิ่งสูญเสียเร็วนะคะ เพื่อตัวเองแล้วก็เพื่อนร่วมทางด้วย แล้วก็ขอบคุณแคมเปญดีๆนี้จากโตโยต้าด้วยค่ะ คุยชีวิตหน่อย มาเลย พงเพล ช่วง ง นี้เป็นไง ทำอยู่ไหม บ้าง ช่วงนี้เป็นไงบ้าง เอาเรื่องความรักก่อนไหมคุณซา ไม่ นี่เป็ ต้ น อง ไงบ้า ค่ะ ง ไม่ต้อง อุ๊ ค่ะ ยอยากรู้ว่า แต่ละแหน่ อุ๊ยอยากรู้ว่าคนเดิมอยู่ไหน เหมือนเพื่อนใช้ชีวิตแบบว่าใช้ชีวิตแบบไปเรื่อยไป เฮ้ย เรื่อย ไม่เหมือนได้พูดมาดิพูดออกมา เออ เฮ้ยมันไม่เหมือนกันหรอกพูดออกมาเฮ้ยพูดออกมาสิ ไอ้เฮียนี่กูอยากลงรถว่ะ มันขับดีนะแต่ปากมันไม่ดีเท่าไหร่ แต่ว่าช่วงนี้ก็เห็นทำ อัน งาน นี้ เยอะอ บ้า ยู่ น ช่วงนี้ทำบ้าน ทำบ้านด้วยใช่ไหม ได้ทำบ้านอยู่ บ้านเป็นไงบ้าง บ้านก็ คือก ำลัง รีโนเวทหรือว่าซื้อที่เปล่ามา ซื้อที่ ปลูก เปล่า ที่เปล่าทำมารวยมาก ปลูกเลย รวยมากที่ริมเลครวยมาก ใน10 ทริปนี้เขาไม่ได้ห้ามกูเปิดประตูรถเนาะ พี่ก็ประมาณ 80 ล้านแล้ว โอ้ยไม่ถึง ทำบ้านอีกโอ้โหแค่ เฮียนี่ก็พูดให้สรรพากรเข้ากูมั้ง แค่อุปกรณ์จานชามก็8แสนสูง โอ้ แล้ว โอ้โห 8แสนสูง ฟังแล้ว อันนี้หรือเปล่า สุด ฟังแล้วไม่เอาฟังแล้วแปด แถวไหนได้แถวไหน อ มา ยู่ตรงแถวลาดกระบังเลยสนามบินไปอะค่ะนิดหนึ่ง โอ้ก็ไกลหน่อยเนาะ จริงๆเราก็อยากได้ที่อย่างนั้นเหมือนกันนะแต่ว่ามันต้องออกไปไกลนิด ร นึง วย ถูก มา ปะ กอยู่ ใหญ่ไหมใหญ่ไหม ใหญ่มากอยู่รวยอยู่ โอ้ ริมเลย ใครจะไปเท่าบ้านมึงคะจะ200 ล้านอยู่แล้วค่ะ โอ๊ยเฟกนิวฟ้องนะ ไม่ถึง ฟ้อง ฟ้อง นะ ได้นะ ฟ้องนะ ดูแลกู พี่หนุ่ ก่ ม อน สอนไว้ ไม่ถึง ฟ้องนะกูฟ้องนะ ไม่ถึงพี่โอ๊ตบ้านหนูไม่ถึงบ้าน อืม กระจิตลิดกระจ้อยลอ เนี่ย ยเกลียดเสียงมือเหี้ย ไม่ถึง แต่คนแกนค่ะได้ ขอบ ที่ คุณ ได้บ้าน ขอบ ด้วย คุณ ไม่ที่มันได้มานานแล้วแต่มันไม่ทำให้เสร็จสักที ใช่ใช่ อ๋อที่ซื้อมานานแล้ว ซื้อนานแล้วค่ะ แต่เพิ่ง แต่ว่าทำบ้านอยู่ เพิ่งเอาบ้านไปลง ก็ผู้รับเหมาโกงมา4 เจ้าแล้ว ใช่หรอ ไม่มี เอ
เหี้ยบ้า พูดเล่นพูดลำเปล่าเดียว แล้วกูก็ซื่อเนาะอีดอกเชื่อทุกดอกเชื่อทุก พี่พล ด อย อ ก็ ก ฟังไป จริง หม เหร ด อ จริงไหมที่สร้างบ้านเสร็จนี่จะแต่งงานเลยนี่จริงไหม เฮ้ยใช่เหรอ ใจจริงไหม กู จ เชื่อ ริงไหม ทุกดอก กู เนี่ย พูดเคลียร์ตรงนี้เลยนะชีวิตนี้ไม่แต่งงาน เฮ้ย จะรอดูซิว่าอีโอตจะแต่งเมื่อไหร่ คนไหนจะท้องก่อน มึงไม่แต่งกูก็ไม่แต่ง เอาสิ ก็ไม่ใช่เรื่องที่ต้องเอาชนะกันนะพ่อ ไอสัตว์ตัดภาพมานู่นแก่กันอยู่2 คน เราเคยสัญญากันบ้างเปล่าว่าชีวิตนี้เดี๋ยวเราจะต้องแบบถ้าไม่มีใครเราก็คืออยู่ด้วยกัน2 คน เคยสัญญาว่า 38 แล้วเนี่ยเดี๋ยวถ้าไม่มีแฟนจะมาเด้ากัน ซึ่งตอนนี้ 38จะเกินเลย เกินแล้วเกินแล้ว ตอนนี้มันเด้าไม่ได้เพราะว่าไอ้นี้ไม่พูดว่ะพูดเงินเพื่อนไง ตัดนี้เดี๋ยวกัน ไอ้เหี้ยรักแบบหยุมหัว รักไม่แต่ว่าแฮปปี้กับชีวิตแบบนี้ เพราะว่า อ่า คิดเองนะว่าเป็นคนที่แบบรักความเป็นส่วนตัวสูงมากคือกลัวว่าถ้าอยู่กับคน24 ชั่วโมงอ่ะกลัวจะไม่ไหว อ่า มัน ใช่ เราทุกคนมันจะมีสไตล์ของตัวเองอะว่าแบบเฮ้ยถ้าเราอยู่ 24 ชั่วโมงเรารู้ว่าเราต้องอยู่ไม่ได้แน่เลย ก็ไม่เอาดีกว่าคือไม่แต่งดีกว่า ก็แต่ถามว่าเฮ้ยมีคนคุยมีคนคบมีคนให้ปรึกษาไหมชีวิตเนี้ยมันต้องมีบ้างแหละ ไอ้ผมพูดชื่อได้ไหมพูดชื่อได้ไหม ไม่ต้องพูด โอ้ยมันก็เป็นเพื่อนนะพูดไม่ได้ ทำไมหมายถึงว่าเป็นเพื่อนมึงด้วยเหรอ ไม่ใช่มันเป็นเพื่อน อ๋อ อืดอัด บอกแล้วว่าถนนปลอดภัยในรถอันตรายกว่าเยอะไม่เชื่อกันเลย แต่ทุกวันนี้ไม่ห่วงอะไรแล้วแบบ เออ ห่วงเพื่อนคนเดียวว่าแบบจะยังไงอะไรเงี้ยจริงๆนะอันเนี้ยพูดจริงๆว่าห่วงมันเพราะว่า พวกอะไรกูอะ เพราะว่าแม่เขาอยากให้มีลูกมันไม่เหมือนแม่กูไงแม่กูก็เฉยๆ แม่มึงก็อยากให้มีลูกอีนี้ ไม่อยากแล้ว นี่ มันหมดแล้ว เขาก็รู้ว่าคือตอนนี้มดลูกมึงฟอ เขาก็รู้แต่เรื่องๆเขาก็อยากให้มึงมีลูก เขาห่วงแหละแม่เขาห่วงแหละแต่ว่า เออ กูก็ไม่ซีอ่ะคือชีวิตนี้ไม่มีก็ได้ แต่ว่า ไม่ซี แต่ชอบตัวเองในเวอร์ชั่นที่อายุเยอะขึ้นปะ ชอบมาก ใช่ปะ ชอบมาก เพ เพราะว่า รู้สึกผมก็เป็นเหมือนกัน เพราะว่ามัน อยุเยอะขึ้ มัน ปี คิดได้คิดไม่ได้เนี่ยอีกเรื่องหนึ่งนะหมายถึงว่าแยกไปนะ แต่มันสึกมีอะไรให้เราแบบรู้สึกว่าประสบการณ์เรามันแบบมันสอนเราอะแล้วมันทำให้ว่ะอันเนี้ยจากเคยใจร้อนใจเย็นลงว่ะอันนี้เคยปล่อยวางไม่ได้ปล่อยได้ว่ะอันนี้เคยกำไว้แน่นเลยเอ้ยมึงคลายบ้างก็ได้อะไรอย่างเงี้ย แล้วเราเคยรู้สึกไหมว่าที่เรารู้สึกตัวเนี่ยมันสายเกินไปเราเคยรู้สึกไหม เราควรจะทำแบบนี้ตอน เราเคย ด็กๆ รู้สึกไหม แล้ว ว่าเราทำอะไรให้กับสังคมบ้างเนี่ยเราเคยรู้สึกไหมว่าเฮียเมื่อรู้สึกตัวก็สายเกินไป ตอนเนี้ นะ ย หมื่นพันที่เธอผ่านชายหัวใจเธอจะเย็นชาเนี่ย ตอนเนี้ยเรื่องเดียวเลยนะที่คิดเลย จะเลิกคบกับมึงยังไงดี พยายามอยู่ มันเลิกไม่ได้หรอกไอ้สัตว์กูเคยเลิกคบมึงไปแป๊บนึงแล้ว แล้วเป็นไง ไม่มีใครเหลือเลยใช่ก็เลยต้องวนกลับมาสนิทกัน แต่เข้าใจแหละว่าแบบเหมือนพออายุเยอะแล้วมันแบบอายุเยอะขึ้นแล้วมันแบบเหมือนมีอะไรที่แบบเข้าใจตัวเองมาก แล้วก็ ขึ้น มีความสุขกับเรื่องเล็กๆน้อย เออ ๆที่ไม่ได้แบบคาดหวังอะไรเยอะแล้วอะไรอย่างเงี้ย เออ ก็คือแบบใช้ชีวิตแค่มีแบบเพื่อน มีคนที่เข้าใจเราอยู่รอบตัวเราอะ แบบอย่างอื่นก็คือทิ้งได้ แต่เพื่อนอยู่ด้วยกันก็เฮี้ยหานะมึงเชื่อป่ะกูถ่ายซิทคอมด้วยกันกูนั่งคุยกันอะไม่มีสาระเฮี้ยเลยแล้วก็ ใช่ แล้วก็พูดเละเทะไปเลยจนแบบ ใช่ แล้วก็นั่งกันแล้วบอกเฮ้ยเฮี้ยเมื่อไหร่พวกเรามันจะโตกันวะ ใช่ใช่ ทำไมพวกเราคุยกันเรื่องไอ้เฮี้ยอะไรอย่างนี้ คือบางครั้งไปคุยกับเพื่อนที่ตั้งแต่สมัยเรียนอะโทรมา 10 นาทีอะยังไม่เข้าเนื้อหาเลยบอกตรงมึงจะอยากได้อะไรนะ เออ ไอสัตว์ซึ่งคุยเหี้ยด่ากันไป แต่มันสนุกดีเนาะอะไรอย่างเงี้ยมันคุยแล้วมันแบบจอยเหมือนมาเที่ยวมันเล่นมาอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แล้วทำอะไรอยู่บ้างนี้ตอนนี้ ตอนนี้ก็ มีเพลงไหม เพลงไม่ทำแล้ว อ่า พี่เพราะว่าเดาทางไม่ได้ คือในยุคเนี้ยแม่งเดาทางไม่ได้จริงๆว่าจะไปทางไหนแล้วเราคือถามว่าตันไหมไม่ได้ตันนะ แต่แค่รู้สึกว่า กันนี่คือเพลงเหรอ ค่ะ เฮ้ย ส่งลี ปล่อย อะ เข้าอะ ส่งให้หวานๆเลยมีส่งให้หวานๆเลย ชอบส่งอะ แต่แค่รู้สึกว่ายังเดาทางไม่ถูกก็ไม่ เออ คือแต่ไม่อยากบอกว่าอนาคตจะทำหรือไม่ทำมันอาจจะมีวันที่เรารู้สึกกูอยาก อยาก ทำ ทำ อะไร ก็ อย่าง ทำ นี้ใช่ เออ แต่ณตอนนี้ก็มีทำกับพี่โอ๊ตเนี่ยแหละเยอะสุดแล้ว ก็มีทั้ง ไอ้ตรงรายการ รายการ จีบ มีทำรายการมีซิทคอมเนาะ จีบมีซิทคอมมีโคดแมท อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ทำกับพี่โอ๊ตอยู่แล้วก็มี YouTube ที่เคยทำ เบาได้ นั่นแหละ เบายังมีอยู่ไหม เบาได้เบายังมีอยู่พี่โอ๊ต มี มี เบาได้เบาอยู่ มีรายการปากต่อปากเป็น อ่า YouTube เหมือนกันค่ะ อ่า นอกนั้นก็เรื่อยๆไปเปื่ ทั่ อ วย ไป ๆทั่วไปคอนเสิร์ตอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ ร้องเพลง คอนเสิร์ตจะเยอะอะไรอย่างเงี้ยก็ทำแบบเนี้ยก็ชิล ไปเรื่อยๆ สนุก แค่นี้ก็เหนื่อยละ เหนื่อยแล้วแล้วก็มีอ่านข่าว เฮ้ย ไม่อ่านข่าวช่องโมโนใช่ อ่านข่าวเป็นข่าวแบบไหน ข่าวจริงจังเลยพี่พลอยไม่พี่นี้ไม่ชอบอ่านข่าวบันเทิงเพราะอะไรรู้ป่ะกลัวว่าจะต้องเจอข่าว เจอ เพื่อนตัวเอง เพื่อนตัวเอง เว้ย ถูก แล้วเราไม่อยากอ่านคือไม่ใช่แค่อย่าพูดถึงพาด เอา พิ จริ ง งมึ โอ๊ ง ต ไม่ นะ เอาจริงมึงไม่ต้องกลัวนะ เพราะสุดท้ายแล้วอ่ะ ข่าวทั้งหมดที่ออกอ่ะก็เพราะมึงทั้งนั้นแหละ เพราะมึงข่าวพวกกูอ่ะที่ออกทั้งหมดอ่ะก็เพราะพวกมึงกับเพราะปองกูลสองคน แต่ไม่อยากอ่านจริงๆเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราอยู่วงการบันเทิงอะ อ่า ข่าวบางข่าวอะก็ทำร้ายคนคนหนึ่งด้วย อ่ะ เกิน ถูก ใช่ทำให้เขา คือบางทีเรื่องแม่งแค่เนี้ยแต่ว่า
พอเราพูดอย่างเงี้ยมันก็ไปอีก อ่า ก็เลยกลายเป็นว่าไม่อยากทำ แล้ว ข่าวบันเทิง แล้วทุกวันนี้ที่อ่านคือเป็นข่าวแบบข่าวการเมือง ข่าวการเมืองใช่ ะไร ข่าว ย่ การ ย เมืองข่าวเช่นมีเรื่องผัวเมียตีกันแย่งเรื่องมรดกอะไรเงี้ยทั่วไป ทั่วไปเลย ทั่วไปเลยที่ไม่เกี่ยวกับข่าวบันเทิงจะเน้นเลยว่าไม่อยากอ่านข่าวบันเทิงเลย จังหวะที่มึงอ่านข่าวจริงจังนั้นมีคนอำไหม เยอะ นี่อ่านข่าวจริงจังเลยแต่เป็นจริงจังจอมแก่นอย่างเงี้ยมีแบบมีมาอำกันมี เชื่อเปล่าว่ามีคนคอมเมนต์ว่าวิที่ผ่านมาเห็นเขามาตลอดเลยนี่เพิ่งเห็นสาระจากเขานะ จริง ใช่ จริง ๆ เพราะว่า ปกติตลอดไม่น่าเชื่อวันนี้เห็นนมกระตูดเขาด้วยนะกูได้เห็นอะไรเพิ่มอีกเยอะเลยอย่างเงี้ย แต่มันก็สนุกดี เห็นป่ะ มัก็แบบ นี่มึงเห็นป่ะมีเพื่อนอย่างเงี้ย ใช่ใช่ พวกเราคือ สาระเหี้ย พวกเราคือพลังบวกเชิงลบของกัน ใช่ และกัน ใช่ เว้ย ใช่ใช่ใช่ เหนื่อยมาก มึงไม่อยากมีเพื่อนแบบคุณเลย มึงไม่อยากมีเพื่อนแบบนี้ไม่ได้อีบอยมึงคือเพื่อนพวกกูค่ะ